สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอดมินก็ไปซื้อหัวลิลลี่นะคะมาปลูกอีกนะคะเป็นหัวลิลลี่ป่านะคะอันนี้เป็นลิลลี่ป่าดอกสีชมพูกับลิลลี่ป่าดอกสีขาวแบบนี้นะคะแล้วก็พิเศษนะคะของปีนี้ที่แอดมินจะลองปลูกนั่นก็คือลิลลี่ดอกซ้อนนั่นเองนะคะเดี๋ยวอันนี้แอดมินจะไว้ปลูกต่างหากนะเดี๋ยววันนี้เรามาปลูกแอดมินจะมาปลูกลิลลี่2 สายพันธุ์นี้ก่อนนะคะก็คือเป็นลิลลี่ป่าเนาะวิธีการก็ไม่ยากค่ะขุดหลุมนะคะขุดหลุมแล้วก็ใส่ดินปลูกลงไปนิดหน่อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยผสมลงไปนะคะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ888เนาะแล้วเราก็จะใส่หัวลิลลี่ลงไปนะคะในถุงนี้1 ถุงมี1 หัวนะคะวิธีการเลือกก็คือเลือกถุงที่มันมีรากค่ะแบบนี้นะแล้วก็ไม่เป็นรานะคะเดี๋ยวเราจะมาปลูกกันเลยเนาะค่ะวิธีปลูกก็ไม่ยุ่งยากนะคะก็คือเอาหัวลิลลี่นะคะลงไปเนาะแล้วก็เอาดินกลบเนาะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะอีกอันนึงก็เป็นหัวลิลลี่สีขาวนะคะนี่หัวลิลลี่แบบนี้นะคะเป็นลิลลี่ป่าเหมือนกันก็จะมาปลูกไว้ตรงนี้นะคะก็จะทำการกลบดินลงไปเพื่อไม่เป็นการหลงเราอาจจะทำป้ายชื่อมาติดนะคะนี่ก็เป็นหัวลิลลี่ดอกซ้อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะปลูกลงไปเนาะแล้วเราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะดอกซ้อนแค่ไหนนะคะดูลิลลี่ก็ไป7 หัวยังหาไม่เจอเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมน้ำเซาะหัวนี้ก็ต้องรีบนะคะต้องรีบเอาดินมากบเพราะว่าถ้าไม่งั้นหัวเขาจะฝ่อนะถ้าเขาโดนแดดเผาโดนอากาศอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมาดูมันที่ว่าจะขุดกลับไปให้นะคะแปลงมันหายไปเลยเห็นไหม ดินหายเหลือแต่มันหัวมันกองกันเดี๋ยววันนี้ก็จะลองขุดดูนะคะนู่นดินกองลงมาอยู่ข้างล่างหมดนี่ดินที่เซาะลงมาเดี๋ยววันนี้ก็จะทำความสะอาดกันนะคะ